ดังนั้นขออนุญาตนะคะเป็นวิทยากรช่วงต้นนะคะให้กับคลาสนี้นะคะซึ่งคลาสนี้ชื่อว่า Smart Solution for Industrial Sustainable Solution for Industrial นะคะก็ขออนุญาตมาเป็นพิธีกรนะคะช่วงเบื้องต้นค่ะก็ดิฉันดร.อังคณาง ชกิราบำรุงสอนนะคะเป็น CEO นะคะของบริษัท Regen Smart City ค่ะและแน่นอนค่ะเราอยู่ในธุรกิจนะคะตลาด Oil and Gas และ Petrochemical นะคะมาเกือบ15ปีแล้วนะคะในวันนี้ค่ะซึ่งเราก็เดินทางมานะคะในการอยู่ในตลาดตั้งแต่ Oil and Gas นะคะ Production and Exploration and Production นะคะค่ะแล้วก็ในตลาดปิโตรเคมีนะคะก็เป็นผู้ชำนาญการนะคะแล้วก็ provide selection อุปกรณ์ที่เป็นประเภทป้องกันการระเบิดนะคะมีอุปกรณ์หลากหลายมากค่ะสำหรับใช้ในพื้นที่ Hazardous Area ค่ะอันนี้เป็นภาพเก่านะคะประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะค่ะถัดไปนะคะก็เป็นเกริ่นแนะนำค่ะว่าโอเคRegen นะคะ Smart City นะคะเรามีพรอดักต์ไลน์นะคะทั้งหมดนะคะอยู่ประมาณ3 Division นะคะ Division แรกนะคะคือ Smart Solution ก็เป็น BU ใหม่นะคะที่เราได้พัฒนาทั้งตัว Product Line ซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็ผ่านการเรียนรู้แล้วก็พัฒนามาหลายพรอเจกต์นะคะทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะซึ่งเดี๋ยวจะนำเสนอโดยทางคุณนิพัฒน์ COO ของเรานะคะถัดไปค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะ EX Product ค่ะที่เราคุ้นชินนะคะแล้วก็ชำนาญในการเลือกคัดสรรนะคะอุปกรณ์ที่ถูกต้องให้กับพื้นที่ Hazardous Area ของลูกค้านะคะมามากกว่า10ปีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นในส่วนของ Fabrication เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นการดีไซน์นะคะหลายๆส่วนของอีกแผนกหนึ่งนะคะเป็นอีก BU หนึ่งที่เป็นทีมนะคะที่ดูแลลูกค้าทางฝั่ง Offshore ค่ะซึ่งจะอยู่ภายใต้บริษัทชื่อ FK International นะคะค่ะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของลูกค้าของเรานะคะที่เราได้มีโอกาสที่ได้นำเสนอนะคะแล้วก็ซัปพลายทั้งอุปกรณ์แล้วก็เซอร์วิสนะคะก็เป็นลูกค้านะคะทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็ทั้งกลุ่มภาครัฐนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าในตลาดพลังงานนะคะค่ะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวดิฉันนะคะขออนุญาตส่งมอบนะคะเอ่อเซกชันของ Sustainable Solution นะคะให้กับทางคุณนิพัฒน์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเซสชันนี้เป็นเซสชันสุดท้ายที่จริงๆแล้วมันเป็นเซสชันที่เข้าใจได้ง่ายสุดแต่ว่าทำได้ยากสุดเลยครับด้วยตัวของผมเองนะครับซึ่งเคยทำงานร่วมกันกับภาครัฐในระดับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภาครัฐที่อยู่ในระดับของการจัดทำนโยบายหลายๆอย่างนะครับ ณปัจจุบันนี้นะครับต้องเรียนตามตรงว่าในเรื่องของคาร์บอนฟุตปรินต์หรือคาร์บอนรีดักชันนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องอากำหนดไว้เป็นเป้าหมายนะครับและผมก็เชื่อว่าพี่ๆทุกท่านที่อยู่ในพาร์ทของ Operation นะครับคงน่าจะได้รับ Direction มาจากผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับว่าเป้าหมายของลงบริษัทของเราเป้าหมายของอุตสาหกรรมของเรานะครับก็คือเรื่องของการลดผลกระทบเชิงลบนะครับการทำงานหรือว่าการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับที่จะทำให้ธุรกิจดำเนินไปได้โดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเคยได้ยินข่าวนะครับ2-3ปีที่แล้วเรามีการออกกฎหมายใหม่ในประเทศไทยก็คือเรื่องของ PDPA นะครับก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนที่อยู่ในวงการโซเชียลแล้วก็วงการของไอทีทั้งหลายนะครับนั่นคือเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารนะครับแต่เร็วๆนี้นะครับซึ่งผ่านมาเมื่อกลางปีนี้เองนะครับเรามีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของ PRTR นะครับไม่แน่ใจว่ามีใครในที่นี้พอจะทราบไหมครับว่าพรบ PRTR หรือว่ากฎหมาย PRTR คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะมีไหมครับ โอเค น่าจะไม่มีนะครับ PRTR ก็คือเป็นพรบเรื่องของว่าด้วยการรายงานการ
นำเข้านะครับ แล้วก็การเคลื่อนย้ายสารหรือว่าสิ่งอ่าสารเคมีหรือว่าสิ่งอันตรายใดๆที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่ในประเทศเราแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับระบบอุตสาหกรรมด้วยนะครับเราต้องรายงานทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอ่าสารเคมีหรือว่าสิ่งอันตรายทั้งหลายรวมไปถึงเรื่องของแก๊สทั้งหลายด้วยนะครับกรณีที่มีการนำเข้าหรือเผยแพร่เข้ากับสิ่งชุมชนนะครับเรื่องที่2ครับเป็นข่าวมาอยู่วัน2วันนี้เองนะครับก็คือตัวพรบอากาศสะอาดใครได้ยินข่าวเรื่องนี้บ้างไหมครับพรบอากาศสะอาดเนี่ย ยังไม่ผ่านสภานะครับแต่คิดว่ายังไงก็ต้องผ่านแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับลมหายใจของเรานี่เองแหละครับเรื่อง2อันเนี้ยครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักซึ่งมันไปสอดคล้องกันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดระยองของเราด้วยนะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับนโยบายแห่งชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางมลพิษนะครับการร้องเรียนในพื้นที่ชุมชนของเรานะครับในจังหวัดระยองเนื่องจากว่าผมเนี่ยอย่างที่เรียนแจ้งว่าผมก็ทำงานร่วมกันกับทางภาครัฐ ในท้องถิ่นเองด้วยนะครับการร้องเรียนเรื่องต่างๆพวกนี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับอาจจะยังไม่ส่งผลถึงพี่ๆที่ทำงานอยู่ในไลน์ในตอนนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตยังไงเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่นะครับตัวที่2ก็คือเรื่อง Net Zero ในปี2050นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินข่าวแล้วว่าทางท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของเรานะครับก็ได้ประกาศ Direction ไปอย่างชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยนะครับจะต้อง ตั้งเป้าในการลดแก๊สคาร์บอน 40% ภายในปี 2030 ซึ่งก็อีกไม่นานหลังจากนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เข้ามาใช้ในโรงงานในลายการผลิตในสาย Operation ของเรา เมื่อเช้าพี่ๆน่าจะได้ยินมาหมดแล้วนะครับแต่ละอย่างแต่ละมาตรฐานในการทำงานนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือการลดคาร์บอนฟุตพรินต์นะครับโอเค เมื่อเช้าอาจารย์จุมพลท่านได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของการทำงานในเอ่ออุ๊ยโทษครับในตัว Hazardous Area นะครับตัวนี้ก็เป็นมาตรฐาน ISO 45001 HNS เนาะพี่ๆน่าจะรู้ดีกันแล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆล่ะครับมันมีมาตรฐานหรือมีข้อกำกับอะไรบ้างนะครับพวกเราศึกษากันอย่างหนักมากว่าถ้าเราจะเดินตาม UNSDG นะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสที่ได้เข้าร่วมการอบรมที่World Economic Forum โดยตรงนะครับเกี่ยวกับตัวUNSDG 10กว่าข้อนะครับเรานำทั้งหมดเนี่ยมาปรับใช้กับการลดหรือว่า KPI นะครับมันก็แบ่งออกเป็นได้ประมาณ7อย่างตามนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเรามองหาเรื่องของการทำคาร์บอนนะครับการลดนะครับเราก็จะต้องดูที่มาตรฐาน ISO UNSDG นะครับแล้วก็ GRI 305นะครับถ้าเราจะปรับ Energy Efficiency นะครับเราก็ต้องไปที่ UNSDG 7นะครับ ISO 51001นะครับแล้วก็อีกทั้งหลายนะครับต่อจากนี้โดยมีเงื่อนไขหรือว่ากรอบสากลที่เราจะต้องทำตามนะครับ โทษครับทีนี้ถ้าเรากลับมาดูว่าแล้วในระยองของเราล่ะเมื่อกี้อะครับตัวเนี้ยมันเป็นกรอบสากลที่เราประยุกต์ใช้กันเกือบจะทั้งโลกนะครับถ้าเรากลับมาดูว่าในระยองของเราเนี่ยเราจะปรับใช้แนวทางของกรอบมาตรฐานสากลบวกกับเพนพอยต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดระยองนะครับเราจะหยิบตัวไหนมาใช้ได้บ้างนะครับ โดยที่เรามีกรอบ ESG SDG แล้วก็ Net Zero ที่เป็นเฟรมเวิร์กเป็นตัวตั้งนะครับบวกกับเงื่อนไขของการทำงานร่วมกันกับชุมชนและประเภทของอุตสาหกรรมที่อยู่ในจังหวัดของเรานะฮะตอนนี้เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นได้ประมาณ6อย่างหลักๆนะครับตัวแรกแน่นอนครับก็คือเรื่องของคาร์บอนนะครับลดสโคป1สโคป2แล้วก็สโคป3นะครับทั้ง3สโคปเนี่ยถ้าเราลดมันลงมันก็จะช่วยให้คาร์บอนฟุตพรินต์ดีขึ้นใครพอจะตอบผมได้ไหมครับว่าสโคป1สโคป2สโคป3คืออะไรบ้างครับ โอเคได้ครับสโคป1ก็คือการลดคาร์บอนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการผลิตเรียกว่าเป็น direct carbon นะครับเช่นคาร์บอนที่เกิดขึ้นหรือว่า
VOC ที่เกิดขึ้นจากการผลิตกระบวนการผลิตโดยตรงนะครับตัวที่2ก็คือ indirect นะครับส่วนตัวสุดท้ายก็เกี่ยวข้องกับพวก third party ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการเดินทางอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นการลดคาร์บอนในเชิงของ indirect ครับส่วนตัวที่2ก็เป็นเรื่องของ energy นะครับตัวที่3เกี่ยวกับ air quality emission ทั้งหลายนะครับตัวที่4เรื่องของ waste circular economy นะครับเรื่องของน้ำทั้งหลายนะครับ safety and compliance เมื่อเช้าเราคุยกันเยอะหนักมากนะครับในเรื่องนี้ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับชุมชนแล้วนะฮะโอเคถ้าเราเอา6 pillar หรือว่า6 solution ทั้งอันเนี่ยมารวมกันนะครับเราจะเห็นว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราเกี่ยวข้องแล้วผมก็พูดตลอดนั่นก็คือตัว climate นะครับ carbon and climate CHG reduction เพราะถ้าเราลดตัวนี้ตัวเดียวนะครับกระบวนการทั้งหลายอีก5อย่างที่เหลือเนี่ยมันจะดีขึ้นโดยปริยายเพราะว่าอย่างที่บอกอะครับทุกเป้าหมายนะครับขยับได้เพราะว่าคาร์บอนตัวนี้นะฮะโอเคสรุปนะครับ Key Message ประมาณ6-7 สไลด์ที่พูดมาเนี่ยอาจจะวนไปวนมานะครับเพราะหลักๆคือเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Carbon Footprint Carbon Reduction ทั้งหลายนะครับ Key Message ก็คือคาร์บอนนะครับมันคือหัวใจนะครับถ้าคาร์บอนขยับลงนะฮะทุกมิติที่ยั่งยืนมันจะขยับขึ้นนะฮะมันเป็นตัวแปรซึ่งกันและกันเสมอนะครับโดยที่ความหวังของเราก็คือการสร้างโซลูชันที่วัดผลได้นะครับสอดคล้องกับมาตรฐานนั่นเองทีนี้โซลูชันของเราในการลดคาร์บอนเนี่ยบางทีมันพูดง่ายแต่เวลาทำมันก็จะสอดคล้องไปที่ภาคอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น upstream midstream หรือว่า downstream ตัวนี้มันชอบค้างโทษทีนะครับทั้ง up ทั้ง mid ทั้ง downstream ที่เราทำงานด้วยกันนะครับถ้าเราจะมอนิเตอร์ก๊าซที่มันรั่วออกมาจากของพวกเราเองเนี่ยจากการทำงานของพวกเราเองเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยวิธีการใดบ้างนะครับเมื่อเช้าถ้าพี่ๆยังจำได้นะครับก็จะมีนวัตกรรมใหม่จากทาง Hyke นะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้เซ็นเซอร์นะครับก่อนหน้านี้เราอาจจะมีhandheld ที่เดินไปวัดนะครับแต่ว่าวิธีการพวกนั้นน่ะมันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะครับถ้าเราใช้ตัว monitoring นะครับเราสามารถ detect ได้แบบ real time นะครับเราก็จะสามารถที่จะทราบได้ว่าต้นตอของแก๊สทั้งหมดเหล่าเนี้ยมันมาจากไหนและเราก็ไปอุดช่องโหว่ได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลหรือแม้กระทั่งกลางคืนนะครับระบบปฏิบัติการต่างๆพวกเนี้ยครับมันปฏิบัติหน้าที่แทนพวกเราอยู่แล้ว24 ชั่วโมงโดยที่นะครับการสแกนนะครับในมุมกว้างนะครับการใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องตามปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ของมันก็คือว่าเราสามารถที่จะ detect ได้ทั้งหมดเลยว่าตัวปัญหาที่อยู่ในวงการตัวปัญหาที่อยู่ในโซน operation ของเรามันคือตัวไหนแล้วตัวที่2ล่ะถ้าเรามองหาเรื่องของ VOC grid นะครับตัวที่2ที่เราสามารถทำได้เลยทันทีก็คือเรื่องของการเพิ่ม efficiency ในการปฏิบัติงานของพวกเรานะครับหลักๆสมมุตินะฮะ energy efficiency เนี่ยเมื่อกี้นะครับทาง Dialine ก็มีการพูดไปแล้วในเรื่องของการเลือกใช้อุปกรณ์ให้ตรงกับความต้องการให้ตรงกับแสงที่เราต้องการนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม converter ตัวอื่นหรือว่าสื่อตัวอื่นเข้าไปได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตัว monitoring ผ่านทาง NB-IoT นะครับซึ่งพวกนี้นะฮะก็เป็นผลงานของในทีม R&D ของเราเองด้วยนะครับที่จะช่วยทางพวกพี่ๆนะครับช่วยมอนิเตอร์การใช้พลังงานภายในแพลนต์ของตัวเองได้นะครับหรือการทำ Factory Performance Platform นะครับการตรวจสอบการใช้พลังงานการวิเคราะห์ตัวมอเตอร์การวิเคราะห์ตัวมิเตอร์นะครับซึ่งระบบทั้งหลายในแพลนต์ของพี่อาจจะมีอยู่แล้วเป็น SCADA เป็น PLC เป็นอะไรพวกเนี้ยครับแต่พวกนั้นมันก็ยังเป็นกึ่ง manual อยู่นะครับแพลตฟอร์มของเรานะครับก็จะเข้าไปมอนิเตอร์พวกนี้โดยตรงนะครับแล้วก็นำส่งข้อมูลขึ้นมาให้ทาง NOC หรือว่าห้องควบคุมนะครับได้ตรวจสอบว่าณเวลานี้ณตอนนี้เนี่ย
ปัญหาใน operation ของเราน่ะเกิดขึ้นตรงไหนนะครับและตัวไหนที่มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาในอนาคตนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามีการเซตอัประบบที่ถูกต้องนะครับโครงการพวกนี้เรายังสามารถที่จะช่วยเพิ่ม OEE ของระบบปฏิบัติการของพวกเราได้ด้วยนะครับโอเค Case study นะครับในต่างประเทศนะครับ การทำ LDAR หรือการทำ VOC Monitoring กับ VOC Grid เนี่ยถ้าเราทำซ้ำซ้อนและทำต่อเนื่องนะครับมันลด emission ได้มากถึง40กว่าเปอร์เซ็นต์ครับการทำ Verify VFD นะครับในปั๊มในพัดลมต่างๆลดค่าไฟนะครับก็เป็นการเพิ่ม OEE ได้โดยตรงด้วยเหมือนกันนะครับและสุดท้ายก็เรื่องของ Flare Gas เมื่อเช้าก็มีคุยเรื่องนี้ไปบางส่วนเหมือนกันนะฮะ Flare Gas เนี่ยลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะลดนะครับแต่ว่าพอลงทุนไปแล้วเนี่ยมันคุ้มนะครับเพราะว่า Zero Rating ในบางโซนเป็นไปได้จริงๆนะครับจาก Flare Gas ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Illustrative only นะครับ Confirm Baseline Baseline Audit นะครับ Flare Gas ลดได้ถึงประมาณ 20,000 ตันนะครับต่อปีนะครับส่วนการทำ VOC Grid ก็ประมาณ 5,000 นะครับโอเคอุ๊ยอ้าวสงสัยมันอยากให้จบแล้วเนี่ย โอเคหน้าสุดท้ายแล้วครับจริงๆแล้วก็คือว่าในการทำVOC Audit VOC Grid นะครับการทำ OEE การ Monitoring ด้านพลังงานทั้งหลายนะครับเราก็จะฟอลโลว์ตามมาตรฐานเพื่อเป็นหลักประกันว่าในการทำงานหรือว่าในการออกแบบอ่าระบบต่างๆทุกอย่างที่เราลงทุนลงแรงไปนะครับมันอยู่ภายใต้กรอบทั้งหมดที่เราพูดมาตามนี้นะครับ ก็เร็วๆนะครับจบแล้วในเซสชันของผมนะครับก็ขอบพระคุณพวกพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ให้เกียรติเข้าร่วมการสัมมนาการทำ Tech Talk ในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเซสชันทั้งวันของวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางพวกพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ทาง Regen Smart City ของเราเองเนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้ทำเซสชันต่างๆพวกนี้ให้พี่ๆเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากเลยครับผม